ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะแป้งขนมปังค่ะน้ำอุ่นค่ะยีสต์ค่ะน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะเนยเค็มละลายค่ะนมสดค่ะนมผงค่ะไข่ค่ะเนยเค็มค่ะใช้เนยอุณหภูมิห้องนะคะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะน้ำอุ่นค่ะน้ำตาลทรายค่ะยีสต์ค่ะคนให้เข้ากันนะคะพักทิ้งไว้ค่ะนี่ค่ะยีสต์ของเราก็ได้แล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือได้แล้วนะไข่ค่ะเนยเค็มละลายค่ะนมผงค่ะคนให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะแบบนี้นะเราจะมาร่อนแป้งกันนะคะแป้งขนมปังค่ะน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะคนให้เข้ากันนะจากนั้นทำหลุมไว้ตรงกลางค่ะใส่ส่วนผสมของเหลวที่เราผสมไว้นะคะลงไปผสมให้เข้ากันนะคะนมสดค่ะพักแป้งไว้นะคะวันนี้ออมมี่จะใช้พิมพ์อันนี้นะคะทาเนยนะคะให้ทั่วแม่พิมพ์นะพักทิ้งไว้ค่ะแป้งที่เราพักทิ้งไว้นะคะมาดูกันเลยนี่ฟูแล้วเห็นไหมโรยด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะไม่ต้องเยอะนะคะ
นี่นะคะปั้นเป็นก้อนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำไปพักทิ้งไว้ค่ะทานมนะคะนำไปเข้าเตาอบค่ะทาเนยค่ะพักทิ้งไว้ค่ะทาเนยนะคะเมื่อขนมปังของเราเย็นแล้วนะคะน้ำตาลทรายค่ะ